ฮงทำไมอ่ะลูกนะให้น้องอยู่บ้านเราหน่อยเนาะไม่ต้องแม่รู้ไม่ต้องแม่รู้จะลูกแม่รู้นะแม่รู้เห็นแล้วใช่ปะนกนอนอยู่ไม่ต้องเฝ้าลูกแม่ไปทำงานก่อนนะไม่ต้องเฝ้านะลูกนะน้องสรังจะเฝ้าด้วยเหรอน้องสรังจะเฝ้าด้วยเหรอจะเฝ้ากันทำไมล่ะลูกเขาฟื้นแม่ก็ปล่อยแล้วแม่ไม่ได้เลี้ยงเหมือนหนูนี่